ท่านเจ้าของรถนะครับหมายเลขทะเบียน6904นะครับนั่งเฉยๆนั่งฟังเราธรรมดาไม่ถึงใจนะครับด้านหลังก็ต้องมีงานเป็นท่านเจ้าเป็นท่านผู้บริการนะครับเป็นไม่มันพอนะ จะขยับนิดนึงครับขอบคุณครับเราควรเรามีเราไปที่แทนที่มันเป็นได้แล้วก็มีส่งเสียงเพลงเราเดี๋ยวโรยทานหน่อยนะขออนุญาตครับจีบแล้วเต่าเป็นงานของท่านที่มีการท่านเจ้าของรถนะครับหมายเลขทะเบียนรู้สึกว่านั่งเฉยๆนั่งฟังเราธรรมดาไม่ถึงใจนะครับด้านหลังก็ต้องมีงานเป็นท่านเจ้าเป็นท่านผู้บริการนะครับเป็นไม่มันพอนะจะขยับนิดนึงครับขอบคุณครับ